นี่คือการทดสอบลองใส่เหยื่อดูอันนี้แทนเหยื่อนะครับตะกั่วตกปลาทะเลใส่ตรงนี้ครับถ้าเรือมีปัญหาสามารถดึงกลับได้ปิดฝาไปกันลองเทสน้ำดูนะอันนี้ยังสักครู่ครับเรียบร้อยครับเราจะเลือกไปตกหมายไหนแล้วก็ใส่ลงไปวิทยุไม่ต้องห่วงครับวิทยุตัวนี้500 เมตรก็ยังไม่ขาดโมเสาเรียบร้อยขอบคุณครับ